เราจะได้ลุ้นตอนเช้าตลอดเลยถ้าเลท1 คนแล้วมันจะมีผลทันทีทำให้เวลาเรามันขยับขึ้นเป็นความสุขที่เราได้ทานข้าวพูดคุยกันตอนเช้าก่อนที่เรายังไม่ได้มาทำงานเรารู้สึกว่าเขาอาจจะคงทำงานสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามาเห็นจริงๆในมุมทำงานของเขาก็เราก็รู้สึกว่าเห็นใจแล้วก็รู้สึกสงสารเขาดีใจครับแล้วก็ภูมิใจมากนะครับที่ลูกสาวจะได้มาทำงานที่โรงงานที่พ่อทำงานอยู่ท้าทายไหมท้าทายมากนะคะเพราะว่าก็เป็นโรงงานแรกเนาะที่เรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองเราว่าแบบเป็นผู้หญิงแล้วมาทำงานกับผู้ชายที่เป็นเมนเทนแนนซ์มันจะทำได้หรือเปล่างานจะน้องเขาจะรับไหวไหมพิสูจน์ให้เขาเห็นตลอดว่าหนูก็ทำได้ไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกันชื่อสุริพรโพสิงห์นะคะชื่อเล่นชื่อการค่ะเป็นแมนเทนแนนซ์ที่คอยช่วยซัพพอร์ตเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินไลน์ของโปรดักชันค่ะสวัสดีค่ะชื่อพัทราพรโพสิงห์ทำอยู่ที่แผนก MP&L ส่วนเจริญนัมสโตร์กลางคอยซัพพอร์ตทุกๆคนทุกๆแผนกนะคะผมชื่อนายสุทนโพสิงห์ครับพอตอนนี้หน้างานอยู่เป็นทีมร้อนนะครับเป็นเกี่ยวกับโปรดักต์ใหม่ๆทีมงานของพวกผมนะครับเป็นทีมงานแรกๆที่ได้จับรถในโรงงานที่ต้องเอามาถอดแล้วก็เอามาศึกษาลองประกอบดูเพื่อจะเอาไปเทรนนิ่งให้น้องๆในไลน์ให้ประกอบให้ได้ครับSo how do you feel about your daughter working at Ford? รู้สึกยังไงที่มีลูกสาวทำงานด้วย รู้สึกภูมิใจครับและดีใจ He's very proud and very happy that she's here. My grandfather started as an hourly worker 109 years ago. Now I run the company. So maybe your daughter will be the head of Ford. I hope it I hope it So thank you for all your service for the company. Okay, thank you. Thank you very much. ส่งหนูเรียนจบแล้วก็ทำอะไรในหลายๆอย่างในครอบครัวที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าไปได้เยอะขึ้นมากๆมันตื้นตันไปหมดเลย จะร้องไห้ จริงผมเชื่อมั่นว่าลูกสาวผมจะมีอนาคตที่ดีครับพ่อฟอร์ดจะให้โอกาสนั้นครับ